การจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบโค 5E เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์หน่วยความหลากหลายของสัตว์เรื่องความหลากหลายของสัตว์โดยนางนุจรีสิริบุตรครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาล 7บ้านหนองตะพดตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ความหลากหลายของสัตว์หมายถึงลักษณะที่แตกต่างกันของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่เดียวกันโดยเกิดจากผลของการแสดงออกทางพันธุกรรมหรือยีนและกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กันปัจจัยที่ทำให้เกิดความหลากหลายของสัตว์ 1. ความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์สัตว์ต่างๆ เช่น ความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์ทำให้สามารถความแตกต่างที่มีอยู่ในสายพันธุ์ต่างๆยังช่วยให้เกษตรกรสามารถเลือกสายพันธุ์ปศุสัตว์เพื่อให้เหมาะสมตามความต้องการของตลาดได้ เช่น ไก่พันธุ์เนื้อ ไก่พันธุ์ไข่ดก วัวพันธุ์นม วัวพันธุ์เนื้อ 2. ความหลากหลายระหว่างชนิดพันธุ์สามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปถึงความแตกต่างระหว่างสัตว์แต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวเช่นสุนัขแมวจิ้งจกตุ๊กแกนกพิราบและนกกระจอกเป็นต้นหรือสัตว์ที่อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรเช่นเสือช้างกวางลิงชะนีหมีพื้นที่ธรรมชาติเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างหลากหลาย 3. ความหลากหลายระหว่างระบบนิเวศความแตกต่างหลากหลายระหว่างระบบนิเวศทำให้โลกมีถิ่นที่อยู่อาศัยเหมาะสมสำหรับสัตว์ชนิดต่างๆเป็นความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งซับซ้อนสามารถเห็นได้จากความแตกต่างระหว่างระบบนิเวศประเภทต่างๆเช่นป่าดงดิบทุ่งหญ้าป่าชายเลนทะเลแนวปะการังบึงตลอดจนระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นทุ่งนาอ่างเก็บน้ำหรือแม้กระทั่งชุมชนเมืองของเราเองเช่นตู้ปลาในระบบนิเวศเหล่านี้สัตว์ก็ต่างชนิดกันและมีสภาพการอยู่อาศัยแตกต่างกัน